วันนี้จะมีวงไหมคะต้องซื้อโอ้ชมพูเขียวชมพูเขียวเด่นพันไฟนอลออกมาทำอะไรคะวันนี้มาเป็นสาวกินย่าค่ะวัยรุ่นวัยรุ่นมากเลยวัยรุ่นอยู่วัยรุ่นตอนไหนตอนปลายเที่ยวมากเลยป้ายสตาร์บัคแบบถามสาวว่ารู้จักไหมร้านนี้นางบอกไม่รู้จักเลยไกด์สาวท่านหนึ่งอ๋อมียามาจังทุกคนด้วยเหรออุ้ยอย่ามาจังอ่ะเป่ายิงฉุบเลยเอาไหนมันต้องขึ้นอยู่กับว่ามันจะยอมให้เมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็ปล่อยนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบเหมือนต้องเล่นไปสักลงไหมเพราะว่าติดผมอีกแล้วแกมันชอบแบบว่าแอนออกมาฉันไม่มีคู่อย่างเงี้ยมันชอบทำแบบนี้ให้เราตรงหัวนะตรงหัวนะเอาเลยแล้วไม่ให้มันตีลังกามาเฮ้ยสวัสดีไม่เอามาเป็นโปเตโต้เอาเป็นเอเลนบ้าแล้วก็ใส่なんでも願いがいいが最初になるอ๋อให้อันนี้อินสตาแกรมแล้วก็เหลือ94 เยนค่ะจาก190นะใช่เป็นพวกไฟจุดได้ทำมาเลย มันเป็นเมกิอ่ะให้ 1 2 3กันไปอันนี้เป็นคลาสสิกซาชิยืมเบียร์พอได้ไหมคะ ได้เลยค่ะแล้วฝั่งนั้นมีโค้งถึงหลัง
เ